CNN จับชีพจรข่าวINN จับชีพจรข่าวในวันนี้ค่ะเรามาคุยกันในชื่อตอนสัญญาณปรามค่ะครับก็ตอนนี้พอนายกรัฐมนตรีมีการพูดถึงเขาเรียกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยอย่างเร็วนะฮะอย่างเร็วก็24กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็อันนั้นก็เป็นอย่างเร็วแล้วนะก็ในการที่จะมีเป็นวันเลือกตั้งนะครับก็เป็นการย้ำชัดจากนายกรัฐมนตรีหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพอกกต.ชุดใหม่5ท่านได้เข้ามาแล้วก็รับพระบรมราชโองการนะครับแล้วก็เข้ามาทำหน้าที่เนี่ยก็ในการพอรับหมาดๆเลยเนี่ยก็ไปคุยถึงไทม์ไลน์แล้วก็แผนของกกต.นะครับในการดำเนินการนะครับไม่ว่าจะเป็นการคาดการณ์หรือว่าการกำหนดช่วงเวลาหรือว่าต่างๆนะครับทั้งเรื่องของกฎหมายสำคัญในส่วนของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่จะลงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าลงมาในช่วงระยะเวลาก่อนในระยะเวลาเนี่ยหลังเดือนนี้เดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนกระบวนการของนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกับพรรคการเมืองนักการเมืองนะครับในเรื่องของการปลดล็อกคลายล็อกแล้วก็จากนั้นก็นายกเองก็จะประกาศความชัดเจนในเรื่องของทิศทางทางการเมืองของท่านนะฮะแต่ว่าในส่วนของกกต.ก็บอกว่าไทม์ไลน์จากระยะเวลาที่ต้นเดือนก่อนวันที่10ก่อนช่วง10วันของเดือนกันยายนเนี่ยก็มีความชัดเจนในเรื่องของกฎหมายปั๊บเนี่ยในส่วนของเวลาก็จะเริ่มนับไปเลยนะครับแล้วก็นับแล้วเนี่ยกกต.ก็พูดไปถึงว่าเนี่ยน่าจะไปตกแถวการประกาศพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งการสังหาเลือกตั้งสวก่อนนะฮะแล้วก็มาสสเนี่ยก็ขยับไปขยับมาก็นับไปก็คือเลือกตั้งสสน่าจะเกิดขึ้นในวันที่24กุมภาพันธ์นี่ก็เลยเป็นที่มาว่าทั้งรองนายกทั้งนายกเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับก็เมื่อวานก็ยืนยันถ้าภาษาข่าวก็คือวันแรกเปิดเผยวันที่2ยืนยันวันที่3วันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งจากนายกก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันแล้วก็แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือในเรื่องของการพูดถึงสถานการณ์ความมั่นคงขึ้นมาด้วยนะครับแต่ว่าก็ประเด็นอันหนึ่งที่มีการดำเนินการที่มีภาพร่างของความชัดเจนในส่วนของอาจารย์วิษณุเครืองามนะครับที่อาจารย์ได้มีการพูดคุยกับกกต.ด้วยแล้วก็พูดคุยกับหลายส่วนเนี่ยอาจารย์วันนี้ก็มีการบอกว่าในเรื่องของประเด็นของที่เคยเป็นปัญหานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ primary vote เนี่ยก็อาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยก็เดี๋ยวในเรื่องของประเด็นการแก้ไข primary vote ให้ก็จะมีการเตรียมเสนอแนวทางออกนะครับก็เรื่องของ primary vote โดยให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.พิจารณาซึ่งต้องรอให้คสช.นะครับเป็นผู้กำหนดวันนัดประชุมอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนการคลายล็อกทางการเมืองนะครับก็แล้วก็ให้เกิดขึ้นในเดือนกันยายนนะฮะที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนโดยแก้ไข primary vote เนี่ยจะต้องนำไปสู่การแก้พรบพรรคการเมืองนะครับซึ่งแนวทางที่จะเสนอให้คสช.พิจารณาเนี่ยก็มีทั้งข้อเสนอเดิมของกลท.นะครับแล้วก็ก่อนที่สนช.เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น primary vote แล้วก็รวมไปถึงการทำ primary vote ระดับภาคนะครับแล้วก็ primary vote ระดับจังหวัดแล้วก็ระดับเขตนะแล้วก็รวมไปถึงประเด็นในเรื่องของการไม่ทำ primary vote ซึ่งการไม่ทำ primary vote เนี่ยคงไม่เกิดขึ้นเพราะว่าจะไปขัดรัฐธรรมนูญมาตรา45นะครับแล้วก็อาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยก็ยังไม่ว่าคสช.จะเลือกแนวทางใดเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาเพียง 1-2 วันนะครับในการดำเนินการแก้ไขเพราะว่าได้เตรียมทุกอย่างไว้แล้วนะครับส่วนการคลายล็อกทางการเมืองจะเกิดขึ้นในช่วงระหว่าง90วันที่2นะครับซึ่งก็คือช่วงที่กฎหมายประกาศแล้วแต่ยังไม่มีผลบังคับใช้หรือว่าระหว่างกันยายนถึงธันวาคมนะครับก็จะเป็นคลายล็อกบางประการนะครับเช่นในเรื่องของการให้พรรคการเมืองเขาสามารถจัดการประชุมใหญ่ได้สามารถหาสมาชิกได้สามารถแสดงความเห็นเรื่องแบ่งเขตเลือกตั้งได้แล้วก็สามารถไปทำ primary vote นะฮะแล้วก็ส่วนอื่นๆยังคงล็อกไว้ก่อนแต่ว่าก็รอการปลดล็อกโดยสิ้นเชิงนะครับซึ่งต้องใช้เวลานะครับแล้วก็คำพูดของนายกรัฐมนตรีเนี่ยที่พูดถึงว่าการเลือกตั้งคงไม่เกิดขึ้นก่อน24กุมภาพันธ์เนี่ยก็ชัดเจนแล้วนะครับแล้วก็ช่องว่างระหว่างตั้งแต่24ไปก็คือถึงวันที่5พฤษภาคมเป็นอย่างช้าเนี่ยอันนี้จะเป็นมาจากอาจารย์วิษณุนะครับซึ่งพอมองไปที่นายกนะครับนายกก็ท่านก็มีการจับตากลุ่มเคลื่อนไหวนะครับแต่อันหนึ่งที่ท่านพูดถึงก็คือในเรื่องของการที่พูดถึงเรื่องของ
การเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆในโดยเฉพาะในกลุ่มที่ออกมามีบทบาทในผ่านโซเชียลออกมานะครับแล้วก็เหมือนทำให้เกิดการตีกันอะไรอย่างเงี้ยก็ ค่ะ อันนี้นายกก็บอกว่าก็เหมือนกับว่าตรงนี้ก็ติดตามดูอยู่นะครับแต่ว่าก็ท่านก็ย้ำถึงกรอบเวลาในการเลือกตั้งตามรถแมพนะครับซึ่งก็มีอันหนึ่งที่ท่านบอกออกมาก็คืออาจจะใช้ม .44 ในการแก้ปมพันธุ์โหวตเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นซึ่งก็เหมือนกับไปสอดรับกับที่อาจารย์บอกว่า 1-2 วัน1-2 วันก็สามารถดำเนินการได้นะครับในการจัดการตรงนี้นะครับแล้วก็ท่านนายกก็บอกว่าถ้าหมายว่าถ้ามีอะไรที่ต้องใช้ม .44 ในการจัดการนะครับก็จะใช้นะครับแต่ประเด็นในโหมดความมั่นคงเนี่ยท่านก็มีการพูดถึงแล้วก็รวมไปถึงท่านพลเอกประวิตรก็พูดถึงนะครับซึ่งมันก็พอดีปะเหมาะมันก็บังเอิญว่าช่วงเวลานี้เนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวของมีอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักเคลื่อนไหวอย่างคุณเอกชัยหงกังวานเนี่ยที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับที่มีชายลึกลับมาตีท่านมาตีคุณเอกชัยเนี่ยแล้วก็หลังจากที่ไปเคลื่อนไหวที่ทำเนียบไปเรียกร้องก็ตามเคยนะก็คือเราจะเห็นคุณเอกชัยเนี่ยไปวันประชุมครม.วันอะไรที่มีนักข่าวเยอะแล้วก็รวมไปถึงมีรัฐมนตรีมีรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรมาเนี่ยก็จะพยายามออกมาชูเรื่องนาฬิกานะครับแล้วก็ถ้าเราจำได้ก่อนหน้านี้ก็คือปมตรงนี้เนี่ยเป็นปมอันหนึ่งที่ทำให้พลเอกประวิตรเนี่ยก็ถูกมีการเปลี่ยนข้ามการคตช.นะครับที่ไม่มีชื่อของพลเอกประวิตรแล้วก็แต่ว่าคุณเอกชัยก็ยังไม่จบเรื่องนี้นะครับก็ยังเดินต่อบอกว่าเรียกร้องให้มีการหลุดหมายว่ารับผิดชอบทุกกรรมการนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ยังไม่มีใครบอกว่าเป็นเหตุอะไรแต่ว่าคุณเอกชัยเนี่ยโดนมา2 รอบแล้วนะก็รอบก่อนหน้านี้ก็คือปลานะโดนสาดปลาใส่นะครับในระหว่างเดินออกมาครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็เกิดคล้ายๆกันก็คือที่ทีวีของผู้จัดการมีทหารไปนะฮะแล้วก็หลังจากที่มีการนำเสนอประเด็นการตรวจสอบการทุจริตของที่ไปเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั้นก็มีการไปดูนะครับแล้วก็เป็นก็เรียกว่าเหมือนกับว่ามีการต่อเติมอะไรต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงมีข่าวคุณธนาธรนะฮะคุณธนากรนะฮะจึงรุ่งเรืองกิจถูกรอบยิงอันนี้ก็เลยวันนี้คุณเจ้าตัวเขาก็ออกมาไลฟ์สดว่าไม่ได้โดนนะฮะแล้วก็รวมไปถึงสถานการณ์ตอนหลังจากนี้นะครับก็มีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นอันนี้ก็มีการปามมีการอะไรเกิดขึ้นนะแล้วก็มีการพูดย้ำถึงความมั่นคงอันนี้ก็ต้องติดตามเพราะว่าสถานการณ์ก็งวดใกล้เข้ามาแล้วก็มีการย้ำถึงเรื่องของข่าวจริงข่าวเท็จข่าวปลอมต่างๆแล้วก็ข่าวยุยงปลุกปั่นอะไรต่างๆหลังจากนี้เราจะได้เห็นของความเข้มข้นเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการคู่ขนานกันไประหว่างการนำไปสู่กระบวนการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็กระบวนการปลดล็อกคลายล็อกนะฮะแต่ว่ากระบวนการหนึ่งที่เริ่มเคลื่อนมาก็เคลื่อนไหวก็คือในเรื่องของการเคลื่อนไหวทางการเมืองในเรื่องของการแอคชั่นต่างๆของกลุ่มของตัวละครบางตัวที่เคยเคลื่อนไหวแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่จะมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นหรือไม่ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับค่ะและนี่ก็คือ INN จับชีพจรข่าวในวันนี้ค่ะคุณผู้ชม